วัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบียร์น้อย145โอ้นานๆเจอทีครับ KX 913เป็นตัวเก่านะครับตัวก่อน KX 013ลง6 ล้อเนี่ยประชันกันเลยครับแม่กับรถเรากับ KX 013ครับเดี๋ยวดูแกลง6 ล้ออันนี้4 เสานะ